นิทานเรื่องเมียผู้แสนฉลาดกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช่างตัดผมชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในตลาดเล็กๆกับภรรยาเขามีลูกค้ามาตัดผมที่ร้านทุกวันอีกทั้งเขายังทำเพียงคนเดียวภรรยาได้แต่คอยต้อนรับลูกค้าและเก็บกวาดทำความสะอาดร้านเท่านั้นดังนั้นเมื่อมีลูกค้าเข้าร้านมากๆเท่ากับว่าเขาต้องทำงานหนักคนเดียวร่างกายจึงรับไม่ไหวแต่เขาก็พยายามทำต่อไปให้เสร็จเพราะเห็นใจลูกค้าที่มารอนานทำให้เขาเบลอและตาลายจนเผลอไปตัดหูลูกค้าเข้าวันต่อมาเขาก็ได้เผลอตัดหูลูกค้าอีกทำให้ไม่มีใครกล้ามาตัดที่ร้านเขาอีกเมื่อไม่มีลูกค้าเข้าร้านเขาก็ขาดรายได้เงินเก็บก็เริ่มหมดไปจนไม่เหลืออะไรเลยนอกจากภรรยาและมีดโกนของเขาซึ่งทั้งคู่ก็เฉียบคมพอๆกันสำหรับภรรยาของเขานั้นเป็นคนฉลาดเธอชื่นชมสามีและให้กำลังใจสามีมาโดยตลอดแต่เมื่อเธอโกรธหรือไม่พอใจเธอก็จะด่าสามีเป็นไฟแลบเช่นกันอย่างเช่นครั้งนี้ที่สามีทำให้ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเมียก็โกรธจัดที่ทำให้ครอบครัวนั้นเดือดร้อนแกตัดผมภาษาอะไรถึงได้ไปตัดหูลูกค้าเข้าเหรอเห็นไหมครอบครัวเราไม่เหลืออะไรแล้วช่างตัดผมก็ใจเย็นมากพูดออกมานิ่มๆว่าแกจะเอะอะไปทำไมก็ข้าเคยบอกแกแล้วว่าข้าน่ะตัดผมไม่เก่งแกก็ยังให้ข้าทำอีกทั้งสองเถียงกันไปมาแต่ชายตัดผมก็เถียงสู้เมียไม่ได้สองผัวเมียคิดหาทางออกว่าจะทำยังไงต่อไปดีบังเอิญเธอก็นึกขึ้นได้ว่าพระราชาของเมืองนี้มีใจเมตตาเป็นอย่างมากท่านทรงเมตตาต่อผู้ยากไร้ทุกคนหากจะไปขอที่ดินทำกินสักแปลงพระองค์ก็คงไม่ขัดข้องจึงขอให้สามีไปขอพระราชทานสามีจึงเดินทางเข้าไปในวังตามที่ภรรยาแนะนำเมื่อไปถึงหน้าประตูวังทหารที่เฝ้าประตูก็ตึงอาวุธขวางทางเอาไว้ไม่ให้เข้าไปชายตัดผมร้องขอยังไงทหารก็ไม่อนุญาตเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยนั่งอยู่บริเวณหน้าประตูวังนั่งไปนั่งมาก็เผลอหลับไปมารู้สึกตัวอีกทีก็มีทหารมาปลุกบอกว่าพระราชาทรงเรียกให้ไปเข้าเฝ้าเนื่องจากตอนนั้นพระองค์ทรงม้าผ่านมาเห็นเข้าพอดีชายตัดผมเดินเข้าไปกับทหารใจหนึ่งก็กลัวแต่อีกใจก็ต้องกล้าเพื่อเมียอันเป็นที่รักเมื่อไปถึงพระราชาก็ได้สอบถามว่าทำไมเขาถึงมานอนอยู่ที่หน้าประตูวังชายตัดผมก็บอกไปตามตรงว่าภรรยาของตนนั้นใคร่ขอความเมตตาจากพระองค์โดยขอที่ดินทำกินสักแปลงอะไรนะขอที่ดินทำกินงั้นเหรอได้สิข้าจะยกที่ดินให้เจ้าสักแปลงหนึ่งตามที่เจ้าร้องขอเจ้าไปดูได้เลยอยู่ที่เชิงเขาด้านโน้นแน่แล้วพระราชาก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้มาบอกว่าที่ดินแปลงนั้นอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ชายตัดผมก็รับมาแบบงงๆระหว่างทางกลับบ้านเขาก็ได้แวะไปดูที่แปลงดังกล่าวที่พระราชาถวายมาให้มันก็คือที่รกร้างไม่เห็นว่ามันจะทำกินได้ยังไงเห็นที่รกๆแล้วเขาก็ขี้เกียจขึ้นมาทันทีแล้วก็ได้กลับบ้านบอกกับเมียว่าพระราชานั้นให้ที่รกๆมาแปลงหนึ่งแล้วก็ล้มตัวลงนอนเช้ามาสามีก็พาเธอไปดูที่นาแปลงนั้นซึ่งมันก็รกมากจริงๆจะทำยังไงดีควายจะไถคราดก็ไม่มีทั้งสองคิดวนไปวนมาอยู่แบบนั้นแต่ก็คิดไม่ออกแล้วจู่ๆสายตาของเมียก็เหลือบไปเห็นคนคนหนึ่งแอบมองพวกเขาอยู่
ซึ่งก็คือชาวบ้านที่โลภมากคนหนึ่งเมียเห็นดังนั้นก็นึกออกแล้วก็แอบซุบซิบกับสามีบอกให้สามีทำตามที่ตนบอกสามีก็ทำตามแต่โดยดีแล้ววางแผนกันแล้วแผนนั้นก็เริ่มขึ้นทั้งสองทำทีทะเลาะกันเรื่องการขายที่ดินแปลงนี้ภรรยาจึงพูดดังๆขึ้นว่าไม่ได้นะแกจะขายที่ดินแปลงนี้ไม่ได้แกรู้ไหมท่านทวดของข้าน่ะฝังไหสมบัติไว้ทั่วดินเป็นสิบไหเลยนะแกทั้งแก้วแหวนเงินทองมากมายข้าไม่ยอมขายหรอกแล้วแกรู้ได้ยังไงล่ะว่าไหสมบัตินั่นฝังอยู่ตรงไหนบ้างรู้สิฝังอยู่ทั่วไร่นี่แหละชายโลภมากได้ยินดังนั้นก็หูผึ่งงานนี้เขาต้องรวยแน่ๆจากนั้นชายโลภมากก็รีบออกจากที่ซ่อนกลับไปในหมู่บ้านเมียชายตัดผมเห็นดังนั้นก็แอบยิ้มอย่างพอใจแต่ฝ่ายผัวนั้นไม่เข้าใจว่าเมียกำลังทำอะไรกันแน่จากนั้นทั้งสองก็พากันกลับบ้านเช้าวันต่อมาชายตัดผมเห็นเมียฮัมเพลงอย่างสบายใจก็สงสัยจึงถามเมียไปเมียกลับตอบว่าข้าก็มีความสุขนะสิที่จะได้ทำนาในเร็ววันนี้จะทำได้ยังไงควายไถคลาดสักตัวเราก็ยังไม่มีแกนี่เพ้อเจ้อใหญ่แล้วแกก็คอยดูก็แล้วกันอีกไม่กี่วันที่นาของเราก็จะถูกไถคลาดพร้อมทำนาได้เลย สามีมองภรรยาแล้วก็สายหัวก่อนจะเดินหนีไปเพราะคิดว่าเธอเพ้อเจ้อและแล้วก็เป็นไปตามแผนที่เมียคิดไว้เพราะหลังจากนั้นชายโลภมากในหมู่บ้านก็ชักชวนเพื่อนฝูงญาติมิตรพี่น้องไปขุดหาไหสมบัติทั้งหมด10 ไหที่ว่านั้น3 วัน 3 คืนจนผืนนาที่รกร้างกลายเป็นผืนนาที่เหมือนถูกควายไถคลาดมาเป็น10 รอบพร้อมทำนาได้ทันทีแต่พวกเขาก็ไม่พบไหสมบัติที่ว่านั้นเลยงานนี้คนโลภก็เหนื่อยฟรีส่วน2 ผัวเมียเจ้าของที่นาที่รกร้างก็ได้ที่นาพร้อมทำนาได้อย่างสบายโดยไม่ต้องใช้แรงควายสักตัวฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะแกข้าฉลาดไหมล่ะไถคลาดโดยไม่ต้องใช้ควายแม้แต่ตัวเดียวเลย เมียข้าฉลาดที่สุดเลยแกคิดได้ยังไงเนี่ยเมียยิ้มอย่างพอใจต่อมาทั้งสองก็ได้ไปขอยืมพันธุ์ข้าวจากร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดโดยนำที่นาไปประกันไว้ว่าจะได้พันธุ์ข้าวคืนอย่างแน่นอนเจ้าของร้านจึงได้ให้พันธุ์ข้าวแก่2 ผัวเมียนั้นมาและสัญญาว่าเมื่อเก็บเกี่ยวเธอจะนำมาไถ่คืน2 ผัวเมียขยันขันแข็งทำนาอย่างเต็มที่จนในที่สุดผลผลิตก็งอกงามตามต้องการและแล้วก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็ได้นำข้าวที่ได้ไปขายและไถที่นาคืนมาส่วนข้าวที่เหลือก็เก็บไว้กินส่วนอีก1 ส่วนก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อและส่วนหนึ่งก็ได้นำไปขายพอได้เงินมาก็ซื้อทองแท่งมาเก็บไว้ฝ่ายคนโลภเห็นว่าที่2 ผัวเมียได้ทำนาก็เพราะพวกเขาที่ช่วยขุดดินและพรวนดินให้จึงได้ไปที่บ้านของ2 ผัวเมียและบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะพวกตนช่วยพรวนดินให้ทั้ง2ก็คงไม่มีนาทำกินและคงไม่ร่ำรวยขนาดนี้จงแบ่งทองให้กับพวกเขาครึ่งหนึ่งฝ่ายภรรยาช่างตัดผมก็บอกว่าก็พวกท่านโง่เองนี่นะแต่ก็เอาเถอะข้า2 คนก็ต้องขอบคุณพวกท่านมากข้าจะให้ทองท่าน1 แท่งก็แล้วกันแล้วนางก็หยิบทองคำแท่งที่เล็กที่สุดให้ชายโลภมากพวกเขารับไปด้วยความไม่เต็มใจแล้วก็ลงจากบ้านไปแต่ไม่ได้กลับบ้านในทันทีพวกเขาแอบดูว่า2 ผัวเมียนั้นเอาไหที่เก็บทองไปซ่อนไว้ที่ไหนจึงได้แอบดูจนค่ำแต่ภรรยาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีคนแอบฟังอยู่จึงออกอุบายชวนสามีออกไปนั่งเล่นที่นอกชานหน้าบ้าน2 ผัวเมียนั้นคุยกันไปเรื่อยๆฝ่ายคนที่แอบฟังก็ตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อเช่นกัน
และสามีก็ได้แซงถามขึ้นว่าจริงดิแกเอาไหเก็บทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะต้องเก็บดีๆนะอย่าให้หายล่ะฝ่ายเมียก็ตอบดังๆว่าแกไม่ต้องห่วงหรอกข้าวางมันไว้ที่ไม่มีใครเห็นแน่นอนที่ไหนล่ะสามีถามต่อใต้ถาดขนมหวานที่วางอยู่ตรงซอกประตูไงล่ะแกอย่าได้บอกใครเชียวเมียกำชับอย่างหนักแน่นฝ่ายคนแอบฟังก็หัวเราะคิกคักคราวนี้แหละข้าจะขโมยทองพวกเจ้าไปให้หมดบ้านเลยหลังจากสองผัวเมียนั้นเข้านอนทุกอย่างก็เงียบสงัดและมืดมิดเป็นทีของคนโลภกลุ่มนั้นก็ได้ย่องเข้าไปขโมยไหทองคำที่วางอยู่ข้างซอกประตูตามที่เมียบอกเมื่อได้ไหใบนั้นไปแล้วก็นำไปในป่าเพื่อจะได้แบ่งกันในตอนนั้นทุกคนกำลังหิวจึงขอกินขนมหวานก่อนแล้วค่อยแบ่งทองทีหลังในความมืดพวกเขามองไม่เห็นอะไรนอกจากใช้มือคลำๆดูแล้วก็พากันหยิบขนมนั้นเข้าปากด้วยความหิวแต่แล้วพวกเขาก็ต้องอ้วกออกมาเพราะนั่นไม่ใช่ขนมหวานแต่มันคือของเน่าเสียที่มีหนอนยั่วเยะเต็มไปหมดเมื่อเอามือล้วงเข้าไปในไหหวังจะได้ทองคำแต่เจอตะขาบและแมงป่องมากมายมันต่อยคนกลุ่มนั้นจนบวมปูดไปตามๆกันฝ่ายสองผัวเมียก็หัวเราะจนท้องแข็งที่ได้แกล้งคนโลภเหล่านั้นพอเช้ามาคนกลุ่มนั้นก็กลับมาอีกและต่อว่าสองคนผัวเมียด้วยความโมโหนี่แกสองคนหลอกเราถึง2 ครั้งแล้วนะครั้งแรกก็หลอกให้เราไถคาดครั้งนี้ก็หลอกให้เรากินของเน่าแถมเจ็บตัวอีกสองผัวเมียก็โต้กลับว่าทั้งหมดนางไม่ได้บอกให้เขาทำสักหน่อยพวกเขาโลภเองต่างหากแต่ด้วยความสงสารที่เห็นตาบวมปูดเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยแมลงสัตว์กัดต่อยสองผัวเมียจึงได้ให้เงินพวกเขาไปซื้อยาทาก็ใช่ว่าพวกเขาจะพอใจแต่ก็ลงจากบ้านไปด้วยความหงุดหงิดแล้วคืนนั้นพวกคนโลภก็ย้อนกลับมาแอบฟังสองผัวเมียนั่นคุยกันอีกอยากรู้ว่าพวกเขาย้ายทองคำไปไว้ที่ไหนสองผัวเมียก็รู้ทันอีกผัวจึงเอ่ยถามเมียว่าคราวนี้แกจะเอาทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะหวังว่าแกคงไม่วางไว้ใต้หมอนหรอกนะนอนเจ็บหัวแย่เลยแกอย่าเอ็ดไปเดี๋ยวใครได้ยินเข้าข้าไม่ได้เก็บไว้ใต้หมอนหรอกโน่นข้าเอาไว้บนต้นไม้โน่นห้อยไว้กับกิ่งไม้ข้างบ้านเรานี่แหละใบไม้มันเป็นสีทองกลมกลืนกันดีนักไม่มีใครเห็นแน่นอนฝ่ายคนโลภที่แอบฟังอยู่ก็ได้ยินเข้าก็พากันหัวเราะคิกคักเสร็จข้าละคราวนี้ในคืนนั้นคนโลภกลุ่มเดิมก็แอบมาปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่ว่านั้นเพื่อจะเอาทองคำที่ภรรยาของชายตัดผมนำไปห้อยไว้คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงจึงมีแสงสลัวสัดส่องลงมาพอได้เห็นสิ่งที่ห้อยอยู่บนกิ่งไม้ที่มีสีเหลืองทองอารามพวกคนโลภดีใจมากคิดว่าเป็นทองที่ต้องการจึงรีบคว้ามือไปดึงสิ่งนั้นมาปรากฏว่ามันไม่ใช่ทองคำแต่มันคือรังแตนขนาดใหญ่และแตนสายพันธุ์นี้มันดุมากใครมาทำร้ายมันก่อนมันจะไล่จนไปถึงบ้านและเมื่อมันถูกรังแกก่อนมันจึงได้ต่อยคนโลภจนแตกกระเจิงวิ่งหนีไปคนละทิศละทางบ้างก็วิ่งเข้าบ้านปิดประตูหนีบ้างก็กระโจนลงน้ำเพราะกลัวโดนต่อยบ้างก็มุดเข้ามุ้งเพื่อความปลอดภัยสองคนผัวเมียที่เฝ้าดูอยู่เห็นเช่นนั้นก็หัวเราะก๊ากออกมานี่เป็นเพราะความฉลาดของเมียช่างตัดผมแท้ๆที่แก้เผ็ดคนโลภมากคนกลุ่มนี้ได้สำเร็จเพราะตั้งแต่ครั้งนั้นพวกเขาก็ไม่มายุ่งกับสองผัวเมียคนนี้อีกเลยสองผัวเมียนั้นจึงได้อยู่กันอย่างมีความสุขไม่มีใครมารังควานอีกต่อไปเรื่องของเมียผู้แสนฉลาดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่อง
เจ้าหญิงกระต่ายกับเจ้าชายจำแรงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกษัตริย์องค์หนึ่งป่วยหนักมากพระองค์นั้นอยากกินซุปกระต่ายเจ้าชายผู้เป็นโอรสเพียงองค์เดียวจึงได้ออกเดินทางไปยังหุบเขาแห่งหนึ่งเพื่อไปหากระต่ายมาทำน้ำซุปให้กับพระบิดาขณะที่เจ้าชายเดินไปตามทางเดินภายในป่าก็ได้มีเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้าไปเจ้าชายจึงรีบวิ่งตามไปทันทีเจ้ากระต่ายน้อยวิ่งเข้าไปในป่าลึกแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งเจ้าชายวิ่งตามไปถึงหน้าถ้ำเขาได้พบกับยักษ์ตัวใหญ่เฝ้าปากถ้ำอยู่เมื่อมันเห็นชายหนุ่มวิ่งไล่กระต่ายน้อยมันจึงพูดขึ้นว่านี่เจ้าเป็นใครคิดจะมาจับกระต่ายน้อยของข้างั้นหรือไม่มีวันซะละเจ้าต่างหากที่จะต้องโดนจับนี่แน่เจ้ายักษ์ตัวใหญ่จับเจ้าชายด้วยมืออันใหญ่โตของมันและโยนเขาเบาๆลงในกล่องไม้ที่วางอยู่ภายในถ้ำแล้วนำฝาไม้มาปิดครอบเอาไว้พร้อมกับล็อกกุญแจขนาดใหญ่เจ้าชายแทบหายใจไม่ออกยังดีที่มีช่องเล็กๆด้านบนพอให้หายใจได้บ้างหลายชั่วโมงผ่านไปเจ้าชายก็เริ่มง่วงนอนและเผลอหลับไปแล้วก็ได้ฝันเห็นพระบิดาที่กำลังป่วยหนักและรอพระองค์อยู่เจ้าชายก็สะดุ้งตื่นด้วยความเป็นห่วงพระบิดาเราต้องออกไปจากกล่องนี้ให้ได้เขาพึมพำกับตัวเองและคิดหาวิธีออกจากกล่องไม้นั้นทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกุญแจไขออกผ้าคลุมกล่องก็ถูกเปิดออกเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอยิ้มให้เขาด้วยและพูดขึ้นว่าข้าคือกระต่ายที่ท่านเดินตามเข้าไปในถ้ำข้าเป็นเจ้าหญิงที่ถูกสาปให้เป็นกระต่ายในตอนกลางวันแต่ในตอนกลางคืนข้าจะกลับมามีรูปร่างของตัวเองแบบนี้ข้าจะปล่อยท่านออกไปนะท่านรีบหนีไปซะด้วยความงดงามขององค์หญิงเจ้าชายแทบไม่อยากจากที่นี่ไปเลยองค์หญิงทรงงดงามมากจนข้าไม่อยากจะจากที่นี่ไปเลยท่านจะเห็นแต่กระต่ายในตอนกลางวันมันไม่ใช่กลางคืนเสมอไปนะนอกจากนี้ยักษ์อาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อเขาเพิ่งออกไปล่าสัตว์เพราะลำพังท่านคนเดียวยักษ์คงกินไม่อิ่มแน่อย่าโง่ไปหน่อยเลยนะองค์หญิงจึงได้พาเขาเดินออกจากถ้ำซึ่งเจ้าชายก็ได้ขอบคุณเธอที่ได้ช่วยเหลือเขาในครั้งนี้ที่สุดเจ้าชายก็ได้กลับถึงพระราชวังอย่างปลอดภัยแต่แล้วพระองค์ก็ต้องเสียพระทัยอย่างหนักเมื่อพระบิดาได้สิ้นใจเสียแล้วทุกคนในวังเศร้าโศกเสียใจมากเจ้าชายรู้สึกเศร้าโศกจนรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ในวังอีกต่อไปได้หลังจากงานศพของพระบิดาเสร็จสิ้นเขาก็ออกเดินทางกลายเป็นคนเร่ร่อนไปเรื่อยๆเมื่อเดินไปถึงริมน้ำก็ได้พบกับชาวประมงคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้ามอซอจึงได้ขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากับชาวประมงคนนั้นมาสวมใส่แทนเนื่องจากไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตนเป็นเจ้าชายนั่นเองเจ้าชายแต่งตัวเป็นชาวประมงที่น่าสงสารเขาเดินเตร่จากอาณาจักรหนึ่งไปอีกอาณาจักรหนึ่งและจับปลาเป็นอาหารเจ้าชายเดินทางรอนแรมจนไม่รู้ทิศทางจนไปถึงเมืองหนึ่งซึ่งกำลังจัดงานฉลองอะไรบางอย่างพระราชวังนั้นถูกประดับประดาอย่างสวยงามพร้อมมีป้ายปิดประกาศไปทั่วเมืองระบุว่าเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรของเราเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกซึ่งเจ้าชาย
ยังคงจำเจ้าหญิงแสนสวยที่อยู่ในถ้ำได้เป็นอย่างดี เจ้าหญิงคนนี้ไม่อาจสวยเท่ากับเธอคนนั้นได้แน่นอน ดังนั้นเจ้าชายจึงไปที่ประตูพระราชวังเพื่อเฝ้าเจ้าหญิงไม่นานเธอก็มาที่ระเบียงและเอนกายเหนือราวบันไดเธอสวยมากแต่จมูกของเธอคดเล็กน้อยสวยเทียบไม่ได้เลยกับองค์หญิงในถ้ำเจ้าหญิงองค์นี้ไม่ใช่เจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกเจ้าชายในชุดชาวประมงกล่าวคนที่ยืนเคียงข้างได้ยินคำพูดของเขาก็ไม่พอใจมากจึงนำเรื่องไปรายงานต่อราชองครักษ์ทันทีจากนั้นไม่นานทหารก็มาจับตัวชายชาวประมงไปเข้าเฝ้าพระราชาเจ้าคือชาวประมงที่บอกว่าลูกสาวของข้าไม่ใช่เจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกงั้นเหรอกษัตริย์ตรัสอย่างเคร่งครึมแล้วพระองค์ก็ตรัสต่อว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีความยุติธรรมพอไม่เช่นนั้นคงจะสั่งประหารเขาไปแล้วที่บังอาจกล่าวหาองค์หญิงว่าไม่สวยพระองค์จึงได้ให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงแค่ไหนเอาละข้าจะให้โอกาสเจ้าได้พิสูจน์ว่าเจ้าพูดเรื่องจริงเจ้าจงไปพาองค์หญิงที่สวยที่สุดมาประชันโฉมกับลูกสาวของข้าเพื่อจะพิสูจน์ว่าใครงดงามกว่ากันหากเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้เจ้าจะต้องถูกประหารในทันทีเจ้าชายยินดีจะพิสูจน์แต่ได้ขอเวลา2 สัปดาห์ตนจะพยายามนำองค์หญิงที่สวยที่สุดมาที่พระราชวังแห่งนี้ให้ทรงได้พระราชาทรงประหลาดใจมากที่ชายหาปลาจนๆจะรู้จักองค์หญิงที่สวยที่สุดในโลกได้อย่างไรกันจึงได้อนุญาตตามที่เขาร้องขอจากนั้นเจ้าชายก็รีบออกเดินทางไปที่ป่าแห่งนั้นอีกครั้งตามเส้นทางเดียวกันที่เขาเคยมาในครั้งก่อนในไม่ช้าเขาก็พบเส้นทางที่กระต่ายเดินผ่านแต่ตรงนั้นเป็นทางหลายแยกจึงพยายามนึกว่าเป็นเส้นทางไหนกันแน่ที่พาเขาไปพบกระต่ายน้อยที่ถ้ำแห่งนั้นเพราะดูเหมือนว่าได้มีฝนชะล้างเส้นทางจนไม่เหมือนเดิมเจ้าชายเดินตามเส้นทางไปยังถ้ำก็ไม่พบเขาเดินหาจนทั่วทั้งวันในที่สุดก็ได้พบทางเข้าถ้ำแต่บัดนี้มันถูกปิดไว้อย่างแน่นหนาด้วยประตูบานใหญ่เจ้าชายพยายามเคาะประตูอยู่หลายครั้งประตูนั้นจึงถูกเปิดออกเล็กน้อยแล้วก็มีหญิงชราใบหน้าเหี่ยวย่นโผล่ออกมาและบอกกับเจ้าชายว่านางคือคนดูแลองค์หญิงข้าคือคนดูแลเจ้าหญิงและท่านก็คงจะเป็นเจ้าชายที่จะมาช่วยเจ้าหญิงใช่หรือไม่ใช่ข้าจะมาช่วยเจ้าหญิงแล้วตอนนี้เจ้าหญิงเป็นอย่างไรบ้างเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงที่เคยช่วยชีวิตข้าไว้เจ้าชายรู้สึกแปลกใจที่หญิงชรารู้ว่าตนเป็นเจ้าชายทั้งที่ตนอยู่ในชุดชายหาปลาจึงได้เอ่ยถามหญิงชราว่ารู้ได้อย่างไรเจ้าหญิงบอกข้าเองว่าได้มองที่ดวงตาของท่านอย่ามองที่เสื้อผ้ารอยยิ้มในดวงตาของท่านนั้นจะบอกข้าเองแล้วหญิงชราก็พาเจ้าชายเข้าไปในถ้ำแล้วก็รีบปิดประตูทันทีบอกกับเจ้าชายว่าหลังจากที่ยักษ์กลับมามันโกรธมากที่รู้ว่าเจ้าหญิงช่วยเจ้าชายออกจากกล่องไม้แถมยังโยนกุญแจทิ้งไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอมันจึงขังเจ้าหญิงลงในกล่องไม้แทนแล้วเสกน้ำมารายล้อมไว้และเสกปลาตัวใหญ่แหวกว่ายล้อมที่ประตูถ้ำใหญ่ไว้ซึ่งความจริงปลาตัวนี้ก็ใจดีอยากช่วยเจ้าหญิงออกไปจากถ้ำแห่งนี้ในขณะที่เจ้าชายคุยกับเจ้าหญิงอยู่ในกล่องทั้งสองก็ได้ยินเสียงปลาพูดขึ้นว่าเจ้าจงเข้าไปในกล่องกับเจ้าหญิงข้าจะช่วยพากล่องไม้นี้ลอยออกไปจากถ้ำได้อย่างรวดเร็วเจ้าชายและเจ้าหญิง
รวมถึงหญิงชราก็ได้ปลาตัวใหญ่ช่วยออกจากถ้ำแห่งนั้นได้อย่างปลอดภัยที่สุดทั้ง3 คนก็ขึ้นถึงฝั่งและออกจากกล่องไม้อย่างปลอดภัยเจ้าหญิงประทับใจที่เจ้าชายได้กลับมาช่วยเธอในที่สุดข้ารู้ว่าท่านต้องกลับมาช่วยข้าแน่ๆแน่นอนข้าต้องมาช่วยเจ้าหญิงแน่เพราะเจ้าหญิงคือหญิงในดวงใจของข้าแต่คราวนี้เจ้าหญิงคงต้องช่วยข้าบ้างละท่านจะให้ข้าช่วยอะไรบอกมาได้เลยเจ้าชายจึงได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าหญิงฟังมีเพียงเจ้าหญิงเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตเขาได้เมื่อเจ้าหญิงได้ฟังก็เต็มใจช่วยเจ้าชายอย่างเต็มที่แบบนี้นี่เองข้ายินดีที่จะช่วยท่านโชคดีที่งานนี้ถูกจัดขึ้นในตอนกลางคืนด้วยไม่เช่นนั้นข้าคงช่วยท่านไม่ได้แน่จากนั้นเจ้าชายก็ได้นำเจ้าหญิงลงไปซ่อนในกล่องโดยให้หญิงชราที่ติดตามเจ้าหญิงถือกล่องไม้นั้นติดตัวไว้ตลอดเวลาโดยเมื่อเจ้าหญิงลงไปในกล่องก็ย่อกายให้เล็กลงเพื่อให้หญิงชราถือกล่องนั้นได้อย่างสะดวกเจ้าชายและหญิงชรามุ่งหน้าเข้าไปที่พระราชวังที่กำลังมีการจัดงานอย่างครึกครื้นคืนนี้เป็นคืนที่เจ้าชายสัญญากับพระราชาว่าเขาจะนำเจ้าหญิงที่สวยที่สุดไปให้กับพระองค์ดูตัวและเมื่อไปถึงเจ้าชายก็ถูกทหารจับตัวไปพร้อมกับหญิงชราเพราะพวกเขาเข้าใจว่าชายหาปลาคนนี้คงไม่มีปัญญานำเจ้าหญิงที่สวยที่สุดมาได้อีกทั้งเขายังเดินมาพร้อมกับหญิงชราหน้าย่นที่เดินกระย่องกระแย่งพร้อมกล่องไม้เก่าๆที่เทินไว้บนหัวของนางผู้คนที่เห็นว่าชายแปลกหน้าไม่สามารถพาเจ้าหญิงมาได้ก็พากันหัวเราะว่าคงไม่มีใครสวยสู้เจ้าหญิงของพวกตนได้นอกจากจะพาเจ้าหญิงมาไม่ได้แล้วยังพาคนแก่หนังเหี่ยวย่นมาอีกด้วยเสียงหัวเราะดังไปทั่วท้องพระโรงและก็เงียบลงเมื่อพระราชาเสด็จออกมาที่บัลลังก์เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถนำเจ้าหญิงมาได้เขาจะต้องได้รับโทษประหารจึงส่งสัญญาณให้ทหารนำตัวเขาไปตัดสินโทษแต่ทันใดนั้นชายชาวประมงก็คุกเข่าลงอ้อนวอนต่อพระราชาว่าขอเวลาให้เขาสักครู่พระราชาก็อนุญาตชายหาปลาจึงล้วงมือเข้าไปในกระเป๋านำเกล็ดปลาวิเศษที่ปลาตัวใหญ่นั้นให้มาออกมาวางในมือครู่เดียวก็มีควันสีชมพูพวยพุ่งกระจายไปทั่วท้องพระโรงจนไม่มีใครสังเกตเห็นว่าบัดนี้เจ้าหญิงแสนสวยได้ออกมาจากกล่องไม้นั้นเรียบร้อยแล้วเมื่อควันสีชมพูนั้นจางลงไปก็ปรากฏร่างเจ้าหญิงแสนสวยยืนอยู่ระหว่างกลางระหว่างหญิงชรากับชายหาปลาคนนั้นตอนนั้นทหารพากันถอยครูดไม่มีใครกล้าเข้ามาแตะต้องตัวเขาอีกเช่นเดียวกับพระราชาเมื่อได้ยนต์โฉมเจ้าหญิงก็ยอมรับว่านางสวยกว่าลูกสาวของพระองค์จริงๆดังนั้นพระราชาจึงได้ปล่อยชายหาปลาและเจ้าหญิงรวมถึงหญิงชราไปข้ายินดีกับเจ้าด้วยลูกสาวของข้าไม่สวยเท่าเจ้าหญิงองค์นี้จริงๆแถมจมูกก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยพวกเจ้าไปได้พระราชากล่าวแล้วก็เข้าไปในพระตำหนักเจ้าชายในคราบชายหาปลาก็พาเจ้าหญิงและคนติดตามกลับไปที่พระราชวังของตนในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและคำสาปก็ได้ถูกทำลายเจ้าหญิงจึงไม่ต้องเป็นกระต่ายในตอนกลางวันอีกส่วนแม่เฒ่าก็ได้ดูแลเจ้าหญิงและเจ้าชายด้วยความจงรักภักดีและยักษ์ตนนั้นก็ไม่เคยมารบกวนพวกเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมาเรื่องเจ้าหญิงกระต่ายกับเจ้าชายจำแรงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องชายผู้โง่เขลา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหาปลาแก่ๆคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆริมน้ำกับภรรยาและลูกชาย1 คน เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการหาปลา แต่ลูกชายของเขากลับไม่กระตือรือร้นหรือฉลาดเหมือนคนอื่น พ่อก็สอนให้เขาตกปลาทุกวัน เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาตายไป ลูกชายจะได้ดูแลแม่ที่แก่ชราและเลี้ยงดูตัวเองได้ วันหนึ่ง เมื่อพ่อและลูกชายกำลังตกปลาอยู่ในแม่น้ำก็ได้มีเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่ท่าน้ำแล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือลำนั้น เขาดูหน้าเกรงขามเดินตรงมาที่2 พ่อลูกที่ยืนอยู่แล้วพูดคุยกับชายชราว่าถ้าท่านอยากให้ลูกชายของท่านฉลาดก็ให้เขาไปอยู่กับข้าสัก1 ปีสิรับรองว่าเขาจะฉลาดขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอนชายชราไม่รู้จักชายแปลกหน้ามาก่อนอีกทั้งเขาก็เป็นห่วงลูกไม่อยากให้เขาไปไหนไกลๆเพราะเขาไม่ค่อยฉลาดเหมือนคนอื่นๆจึงบอกกับชายแปลกหน้าไปว่าข้าต้องขอโทษด้วยข้าปล่อยให้เขาไปกับท่านไม่ได้หรอกเขาจะต้องดูแลแม่ที่แก่ชราชายแปลกหน้าไม่ละความพยายามเขาพูดหวานล้อมจนชายชราเริ่มใจอ่อนยอมให้ลูกชายไปอยู่กับเขา1 ปีจากนั้นชายแปลกหน้าก็พาเด็กชายแล่นเรือออกไปจนเมื่อสิ้น1 ปีชายชราก็ไปยืนรอลูกชายที่ท่าน้ำแห่งเดิมแต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่พบลูกชายจะกลับมาเสียทีแต่แล้วก็มีเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอดมีคนอยู่ในเรือ2 คนคนหนึ่งกระโดดลงมาจากเรือแล้วตรงไปถามชายชราว่าเขามารอใครชายชราก็ตอบไปตามตรงว่ามารอลูกชายที่มีชายแปลกหน้ามาขอไปอยู่ด้วยเป็นเวลา1 ปีตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าชายแปลกหน้าจะพาลูกกลับมาหาข้าก็คือลูกชายของท่านไงล่ะเด็กหนุ่มคนนั้นตอบชายชราไม่เชื่อบอกว่าไม่ใช่ลูกของเขาไม่มีหน้าตาแบบนี้พ่อดูดีๆสิข้าเองลูกชายของพ่อไงล่ะเขาย้ำอีกครั้งจนชายชราต้องเพ่งมองเขาอย่างพิจารณาที่สุดเขาก็จำได้ว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าคือลูกชายของเขาเองชายชราดีใจมากสวมกอดลูกชายทันทีชายแปลกหน้าคนเดิมเดินลงมาจากเรือและถามชายชราว่าลูกของท่านฉลาดขึ้นมาบ้างไหมเขาฉลาดขึ้นมาบ้างแล้วชายชราตอบถ้าเช่นนั้นท่านก็ให้ลูกของท่านไปอยู่กับข้าต่ออีกสัก1 ปีสิไม่ข้าจะไม่ปล่อยเขาให้ไปอยู่กับท่านอีกแล้วข้าจะดูแลเขาเองชายชราตอบอย่างมั่นใจแต่เขาก็ถูกชายแปลกหน้าหว่านล้อมจนต้องยอมให้ลูกชายไปอยู่กับเขาอีก1 ปีแล้วเขาก็พาเด็กหนุ่มแล่นเรือออกไปจากนั้นเขาก็กลับมาบ้านด้วยความเสียใจเมื่อภรรยารู้ว่าเขาได้ปล่อยลูกชายไปอีกก็ต่อว่าสามีและเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกเป็นครั้งที่2เธอรอคอยการกลับมาของลูกจนเมื่อครบกำหนดก็ไร้วี่แววชายชราจึงตัดสินใจออกไปตามหาลูกด้วยตัวเองข้าจะออกไปตามหาลูกเองถ้าไม่พบข้าก็จะไม่กลับบ้านชายชราบอกกับภรรยา
วันรุ่งขึ้นเขาก็เตรียมตัวออกเดินทางเขาเดินทั้งวันทั้งคืนไม่มีหยุดพักจนเท้าเป็นแผลเปื่อยผุพองเมื่อเดินผ่านกระท่อมหลังหนึ่งก็ได้พบกับหญิงชรานั่งผิงไฟอยู่จึงได้เดินเข้าไปเพื่อขอค้างสักคืนหญิงชราก็เชื้อเชิญให้เขานั่งและนำอาหารรวมถึงน้ำดื่มมาให้เขากินและนางก็ได้ถามถ่ายว่าเขาจะไปไหนทำไมเขาถึงต้องเดินจนเท้าเป็นแผลผุพองขนาดนี้ข้าจะไปตามหาลูกชายมีคนคนหนึ่งหลอกเขาไปแล้วก็ไม่นำเขากลับมาคืนข้าเมื่อได้ฟังชายชราพูดแล้วนางจึงได้รู้ว่าชายแปลกหน้าคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับคนที่มาพาลูกของนางไปเมื่อหลายปีก่อนและตั้งแต่นั้นนางก็ไม่เคยเจอลูกชายอีกเลยมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือเขาทำไปเพื่ออะไรกันข้าไม่เข้าใจใช่และข้าเองก็กลัวว่าท่านจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกเหมือนกับข้าเอาอย่างนี้คืนนี้ดึกแล้วเข้านอนกันก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าข้าจะบอกเจ้าเองว่าจะต้องทำอย่างไรในคืนนั้นชายชราก็ได้นอนค้างคืนที่กระท่อมของหญิงชราคนนั้นหญิงชราก็ได้หาหยูกยามาทาแผลที่ผุพองให้กับเขาด้วยจนเช้าวันรุ่งขึ้นแผลที่เท้าของชายชราก็หายเป็นปกติราวกับไม่เคยมีแผลมาก่อนสร้างความแปลกใจให้เขาเป็นอย่างมากตอนนั้นหญิงชราก็ได้บอกเส้นทางที่ไปตามหาลูกบอกว่าเมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆก็จะเจอคนคนหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ชายชราบอกลาหญิงแก่เจ้าของบ้านแล้วก็ออกเดินทางจนเมื่อเวลาโพลเพลเขาก็ได้พบกระท่อมหลังหนึ่งจึงเดินเข้าไปขอพักอาศัยสักคืนพบชายเจ้าของบ้านที่ยังไม่แก่มากนักเขาเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปในบ้านหาอาหารและน้ำดื่มมาให้ชายชราได้กินเมื่อชายชรากินอาหารเสร็จแล้วเขาก็ได้ถามว่าท่านใช่ไหมที่จะมาตามหาลูกชายใช่ใช่ท่านรู้ได้อย่างไรข้ายังไม่ได้บอกอะไรท่านเลยชายชราตอบอย่างมีความหวังและแปลกใจก็ข้านี่แหละที่พาท่านเดินทางมาตามหาลูกที่นี่จริงหรือท่านข้ามีลูกชายคนเดียวแม้เขาจะโง่ไม่ฉลาดแต่เขาก็คือลูกของข้าไม่มีใครแล้วนอกจากท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิดชายเจ้าของบ้านจึงบอกว่าในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงเขาจะเป่าปากส่งสัญญาณให้นกพิราบขาวทั้ง12ตัวมาที่นี่และเมื่อเขาโปรยอาหารให้มันกินก็ให้ชายชราเลือกมาสักตัวหนึ่งเพราะหนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของเขาถ้าเขาเลือกผิดเขาจะไม่ได้พบหน้าลูกชายอีกตลอดกาลชายชราก็ได้แต่กลุ้มใจนอนไม่หลับนกพิราบมันก็เหมือนกันทุกตัวเขานอนพลิกตัวไปมาจนเผลอหลับไปแล้วก็ได้ฝันไปว่าลูกชายได้มาบอกให้เขาสังเกตนกตัวที่เกลี่ยอาหารไว้รอบๆตัวเป็นวงกลมตัวนั้นก็คือลูกชายของเขาชายชราจำความฝันได้อย่างแม่นยำเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ลุกขึ้นรับประทานอาหารเช้าและเขาก็เอาแต่คิดถึงลูกและคิดถึงความฝันของเขาที่เขาฝันเมื่อคืนในตอนเที่ยงชายเจ้าของบ้านก็เป่าปากเรียกนกพิราบทั้ง12ตัวมาที่ลานหน้าบ้านเขาหยิบข้าวสาลีจากกระเป๋าโยนมันให้นกพิราบเมื่อนกพิราบทั้ง12ตัวมารุมกินเม็ดข้าวสาลีชายดังกล่าวก็พูดกับชายชราว่าเอาละตอนนี้ท่านก็เลือกลูกชายของท่านได้แล้วชายชราเฝ้าดูอยู่
และในไม่ช้าเขาก็เห็นนกพิราบตัวหนึ่งเกลี่ยเม็ดข้าวเป็นวงกลมรอบๆตัวมันและจิกกินทีละเม็ดอย่างช้าๆเมื่อมั่นใจว่าเขาได้เจอลูกชายแล้วจึงได้พูดขึ้นว่านั่นไงลูกชายของข้าเจอแล้วชายชราพูดด้วยความตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าลูกชายตามที่เขาฝันเมื่อคืนใช่ถูกต้องแล้วนั่นคือลูกชายของท่านข้าเป็นคนสาปเขาเองเขาไม่ได้โง่แต่ท่านต่างหากที่ไม่เคยอบรมสั่งสอนเขาชายแปลกหน้าจึงได้สาปนกพิราบตัวนั้นให้กลับมาเป็นคนตามปกติและยังได้บอกให้ชายชราอบรมสั่งสอนลูกในทุกๆเรื่องไม่ใช่เฉพาะการตกปลาอย่างเดียวเพราะลูกก็คือผ้าขาวต้องนำเรื่องดีๆใส่ในตัวเขาให้ได้มากที่สุดหากสอนแต่เรื่องเดียวเรื่องอื่นๆเขาจะไม่รู้เลยจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้พากันกลับบ้านทั้งสองใช้เวลาเดินทางอยู่หลายวันแต่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยที่สุดก็กลับถึงบ้านผู้เป็นแม่ก็ดีใจที่สุดที่ได้ลูกชายกลับคืนมาแถมเขายังเฉลียวฉลาดมากกว่าเดิมเมื่อลูกชายได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าเขาก็ได้ออกหาปลากับพ่อเช่นเคยแต่ก็ดูเหมือนว่าปลานั้นลดน้อยลงไปทุกทีจนไม่พอเลี้ยงชีพวันหนึ่งขณะที่เขากับพ่อนำปลาไปขายในเมืองก็ได้มีการปิดประกาศว่าในอีก2 วันข้างหน้าจะมีการแข่งขันวิ่งควายใครที่ชนะจะได้รับรางวัลควายงาม1 คู่2 พ่อลูกอยากได้ควายมาเลี้ยงสักคู่เพื่อขยายพันธุ์ลูกชายจึงได้เข้าสมัครการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยและเมื่อถึงเวลาการแข่งขันเด็กหนุ่มผู้มีความฉลาดก็ได้ใช้เทคนิคที่ได้รับจากชายแปลกหน้ากระตุ้นให้ควายของเขาวิ่งเร็วที่สุดแล้วเขาก็ชนะเป็นที่1ได้รับรางวัลควายงามมา1 คู่2 พ่อลูกดีใจมากนำควายทั้ง2มาเลี้ยงดูอย่างดีต่อมามันก็ออกลูกออกหลานมากมายขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนที่สุดเขาก็มีควายฝูงใหญ่มากกว่า100 ตัวจึงทำให้ครอบครัวนั้นไม่ลำบากอีกต่อไปชายชราและหญิงชรามองดูลูกชายที่กำลังต้อนควายเข้าคอกด้วยความปลื้มใจเขาเป็นคนที่ฉลาดแข็งแกร่งขึ้นสามารถเอาตัวรอดได้แม้ว่าพ่อแม่นั้นจะจากโลกนี้ไปก็คงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วเรื่องชายผู้โง่เขลาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องหญิงทรยศกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหญิงคู่หนึ่งอยู่กินกันมาหลายปีแต่ก็ไม่มีลูกจนกระทั่งเบื้องบนส่งลูกชายลงมาให้พวกเขา2 คนผัวเมียนั้นดีใจมากที่จะได้มีลูกเสียทีและตั้งชื่อให้ลูกว่าคีรีเขาเลี้ยงดูลูกชายอย่างดีผูกเปลให้นอนที่หน้ากระท่อมไม่ยอมให้คลาดสายตาพ่อแม่ก็ผ่าฟืนในบริเวณนั้นเลี้ยงลูกไปด้วยอย่างมีความสุขลูกชายก็ไม่งอแงอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีหญิงแก่คนหนึ่งเดินผ่านมายังบ้านของเขาและได้เข้าไปทักทายเจ้าของบ้านเพื่อขอแวะพักสักครู่ตอนนั้นหญิงชราเห็นลูกชายของเขานอนอยู่ในเปลจึงทำนายว่าเด็กคนนี้จะนำพาความโชคดีมาให้เมื่อเขาอายุได้15 ปีข้าจะนำของขวัญชิ้นหนึ่งมาให้แก่เขานางพูดจบก็เดินจากไปพ่อแม่ของเด็กน้อยก็ได้แต่แปลกใจหญิงแก่คนนี้มาจากไหนกันนะทำไมจู่ๆถึงได้มาทำนายทายทักดวงลูกชายของตนแถมยังบอกเมื่อลูกชายของตนอายุครบ15เขาจะนำของขวัญมาให้อีกสามีจึงเอ่ยลอยๆออกมาว่า
หญิงแก่คนนี้ก็แก่มากแล้วนะอีก15 ปีข้างหน้าแกจะยังมีชีวิตอยู่อีกหรือนั่นสิพี่ตอนนี้แกก็น่าจะ90 กว่าแล้วนะนี่แกจะอยู่ถึง100 ปีเชียวหรือน่าแปลกจริงๆภรรยาเอ่ยสำทับแล้วก็หอบฟืนที่ผ่าได้ไปกองไว้ที่โรงเก็บฟืนและเมื่อวันเวลาผ่านไปเด็กน้อยก็เติบใหญ่มีอายุครบ15 ปีและเป็นที่น่าแปลกที่เขามีพละกำลังกว่าคนทั่วไปหลายเท่าหญิงแก่คนเดิมก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับม้าตัวหนึ่งบอกว่ามันจะเป็นเพื่อนที่ดีของคีรีและมันเป็นม้าวิเศษคือมันพูดได้เมื่อมอบม้าให้แก่เด็กหนุ่มเรียบร้อยแม่เฒ่าคนนั้นก็เดินจากไปคีรีจึงได้มีม้าเป็นเพื่อนคู่ใจไปไหนก็ไปด้วยกันและตอนนี้เขามีม้าแล้วจึงอยากออกไปเที่ยวดูโลกกว้างพ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะรู้ว่าลูกชายนั้นเอาตัวรอดได้เด็กหนุ่มที่ชื่อคีรีออกเดินทางไปเรื่อยด้วยม้าวิเศษของเขาเมื่อเดินทางผ่านป่าแห่งหนึ่งเขาก็ได้เห็นเสือโคร่งหลายตัวรุมสิงโต2 ตัวตอนนั้นสิงโตมันกำลังพลาดท่าเสียทีพวกเสือโคร่งที่มีจำนวนมากกว่าชายหนุ่มเห็นดังนั้นจึงคิดว่าจะช่วยสิงโตทั้งสองเขาเล็งธนูใส่พวกเสือโคร่งที่กำลังบ้าคลั่งจนได้รับบาดเจ็บและวิ่งหนีไปสิงโตทั้งสองจึงหันมาขอบคุณเขาแล้วก็พากันเดินจากไปชายหนุ่มก็ขี่ม้าต่อไปเรื่อยๆผ่านภูเขาน้ำตกป่าทึบมีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายให้ความร่มรื่นตลอดทางเด็กหนุ่มนั้นรู้สึกมีความสุขที่ได้ออกมาผจญภัยกลางป่าเมื่อผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเขาก็ได้เห็นนกเอี้ยง2 ตัวแอบซ่อนตัวอยู่ที่กิ่งไม้เพื่อจะหนีเหยี่ยวตัวหนึ่งที่บินโฉบไปโฉบมาเจ้าม้าเห็นดังนั้นจึงบอกกับเจ้านายมันว่าท่านจงช่วยนกเอี้ยง2 ตัวนั่นมันน่าสงสารออกแน่นอนข้าต้องช่วยมันอยู่แล้วว่าแล้วเด็กหนุ่มคีรีก็ได้ใช้ลูกดอกยิงเจ้านกเหยี่ยวได้รับบาดเจ็บและบินหนีไปนกเอี้ยง2 ตัวนั้นก็บินเข้ามาหาเขามันกระพือปีกพับๆเพื่อแสดงความขอบคุณแล้วก็บินกลับไปที่รังของมันเด็กหนุ่มขี่ม้าของเขาเดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงทะเลสาบแห่งหนึ่งก็ได้พบกับนางนกนางนวลตัวหนึ่งกำลังจับลูกเต่าทะเลไว้ในกรงเล็บเด็กหนุ่มเห็นดังนั้นก็รีบเล็งธนูใส่นกนางนวลเพื่อจะช่วยลูกเต่าทะเลน้อยทำให้นกนางนวลถูกลูกดอกยิงที่ปีกได้รับบาดเจ็บและบินหนีไปลูกเต่าทะเลรีบคลานมาขอบคุณเขาแล้วก็คลานลงน้ำไปอยู่กับเพื่อนฝูงของมันใต้น้ำคีรีขี่ม้าต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงปราสาทแห่งหนึ่งก็ได้พบกับพระราชากำลังถูกกระทิงไล่ขวิดคีรีเห็นดังนั้นก็จัดการเจ้ากระทิงจนเพ่นแนบเข้าป่าไปพระราชายังคงตกใจไม่หายและเมื่อตั้งสติได้พระองค์ก็รีบขอบคุณชายผู้กล้าหาญและบอกว่าจะตอบแทนคุณเขาด้วยการให้เขาไปเป็นคนรับใช้ชายหนุ่มจึงบอกกับพระราชาว่าเขาไม่ต้องการเป็นคนรับใช้แต่เขาต้องการเป็นองครักษ์ของพระองค์พระราชาจึงไม่ขัดข้องและยกย่องเชิดชูเขาเป็นผู้กล้าหาญชายหนุ่มได้อยู่ที่ปราสาทอันใหญ่โตโอ้อาอย่างมีความสุขพระราชาก็โปรดปรานมากแต่ก็มีคนรับใช้ใกล้ชิดของพระราชาอิจฉาคีรีที่เห็นพระราชานั้นโปรดปรานคีรีมากกว่าตนจึงคิดจะกำจัดคีรีให้ตายไปเสียแต่เขาก็ยังคิดไม่ออกว่าจะใช้วิธีไหนที่จะให้แนบเนียนที่สุดจนกระทั่งวันหนึ่งพระมเหสีก็ได้ถูกงูยักษ์แห่งเทือกเขาใหญ่มาลักพาตัวพระองค์ไปทำให้พระราชาสุดเศร้าและเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นที่รู้กันว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้มันร้ายกาจมาก
หากใครถูกจับตัวไปจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกและใครที่จะไปช่วยก็ต้องตายทุกรายไม่มีใครรอดกลับมาอาตีคนรับใช้จอมอิจฉาจึงได้เสนอกับพระราชาว่าให้คีรีไปช่วยพระมเหสีออกมาเพราะเขาคือผู้กล้าน่าจะช่วยมเหสีได้จริงของเจ้าอาตีคีรีเขาต้องทำได้เขาคือผู้กล้าหาญนี่นะเมื่อคิดได้ดังนั้นพระองค์ก็รับสั่งให้คีรีไปช่วยพระมเหสีออกมาซึ่งความจริงแล้วพระมเหสีนั้นหมดรักพระราชาไปนานแล้วจึงได้ออกไปนอกตำหนักเพื่อล่อให้งูยักษ์ลักพาตัวไปซึ่งก็เป็นไปตามที่พระนางต้องการงูยักษ์ได้พาตัวนางไปไว้ในห้องที่ตกแต่งด้วยทองคำประดับประดาด้วยอัญมณีมากมายเป็นที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเจ้างูยักษ์หลงเสน่ห์ความงามของมเหสีมันจึงขังนางไว้ให้อยู่อย่างมีความสุขและสุขสบายหลังจากที่คีรีรับคำสั่งจากพระราชาเขาก็คิดว่าการไปในคราวนี้เขาคงไม่รอดกลับมาจึงได้ไปบอกลาเจ้าม้าคู่ใจที่เขารักมากที่คอกม้าหลังตำหนักม้าเห็นเจ้านายร้องไห้จึงได้ถามเขาว่าเขาเป็นอะไรชายหนุ่มตอบว่าเขาต้องไปช่วยมเหสีที่เทือกเขาใหญ่จากงูยักษ์ที่ร้ายกาจเขาอาจจะไม่ได้รอดกลับมาหาม้าอีกข้าคงต้องลาเจ้าตรงนี้ข้าอาจไม่ได้กลับมาหาเจ้าอีกดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเดี๋ยวก่อนเจ้านายข้ามีวิธีช่วยท่านได้นะแล้วเจ้าม้าก็บอกให้เขาไปที่ห้องใต้หลังคาของปราสาทจะมีซอเก่าๆอยู่อันหนึ่งให้เขานำติดตัวไปด้วยพร้อมสวมเสื้อเกราะที่วางอยู่ภายในห้องลับของปราสาทตรงนั้นจะมีมีดวิเศษเล็กๆอยู่เล่มหนึ่งให้นำติดตัวไปด้วยมีดเล่มนั้นสามารถฆ่างูยักษ์นั้นได้ชายหนุ่มได้ฟังก็รู้สึกมีกำลังใจและเขาต้องทำได้จากนั้นเขาก็นำม้าออกจากคอกม้าและมันก็ออกเดินทางไปยังเทือกเขางูยักษ์ทันทีไม่นานเขาก็ไปถึงถ้ำงูยักษ์ตอนนั้นงูยักษ์ตัวใหญ่กำลังนอนหลับสบายอยู่ที่ปากถ้ำแถมยังนอนกรนเสียงดังลั่นป่าและในจังหวะที่มันอ้าปากเพื่อหาวนั้นชายหนุ่มก็ขว้างมีดวิเศษเข้าไปในปากของมันโดนจุดสำคัญจึงทำให้งูยักษ์นั้นตายในทันทีจากนั้นชายหนุ่มก็เข้าไปในห้องทองคำและได้เห็นพระราชินีถูกมัดมือมัดเท้าด้วยโซ่ทองคำหลายเส้นมันจึงแข็งแกร่งยากที่จะทำลายได้ง่ายๆและเขาก็นึกถึงซอที่พกติดตัวมาจึงนำมันออกมาสีไม่นานโซ่ทองคำก็เริ่มขยับและคลายตัวหลุดร่วงลงกับพื้นอย่างง่ายดายราชินีแปลกใจมากเขาทำได้อย่างไรแต่เธอก็ไม่ใยดีที่ได้เป็นอิสระนักเพราะเท่ากับว่าเธอต้องกลับไปอยู่กับคนที่เธอไม่ได้รักอีกครั้งจากนั้นชายหนุ่มก็นำตัวราชินีไปถวายแด่พระราชาได้สำเร็จพระองค์ดีใจมากที่ได้มเหสีกลับคืนมาอย่างปลอดภัยจึงได้ปูนบำเหน็จให้แก่คีรีทำให้อาตีจอมอิจฉาไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ต่อมาพระราชาก็เห็นว่ามเหสีนั้นดูไม่มีความสุขเลยไม่มีเสียงหัวเราะใดๆแถมยังขังตัวเองไว้แต่ในห้องไม่ยอมอยู่ห้องเดียวกับพระสวามีเมื่อพระราชาสอบถามนางก็บอกว่านางอยากได้ห้องทองคำที่พระนางเคยประทับอยู่นางคงมีความสุขมากกว่านี้ถ้าน้องได้ห้องทองคำแห่งนั้นมาไว้ที่พระตำหนักน้องคงจะมีความสุขมากกว่านี้นะเพคะราชินีคิดว่าคงไม่มีใครทำได้แน่นอนซึ่งเป็นข้ออ้างที่นางไม่อยากอยู่ห้องเดียวกับพระสวามีนั่นเองพระราชาเห็นมเหสีอยากได้ห้องทองคำจึงไปปรึกษาคนรับใช้ใกล้ชิดอย่างอาตีจอมอิจฉาอาตีก็แนะนำว่าให้คีรีนั้นไปเอามาให้เขาเป็นคนเก่งและกล้าหาญแค่นี้คงไม่ยากสำหรับเขา
แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ เขาจะต้องถูกตัดหัวทันที ราชาได้ฟังก็เห็นด้วย รับสั่งให้คีรีนำห้องทองคำจากเทือกเขาใหญ่มาให้กับพระราชินีชายหนุ่มรับคำสั่งแล้วก็ไปปรับทุกข์กับม้าของเขาว่าเขาคงต้องถูกตัดหัวอย่างแน่นอนเขาคงไม่สามารถนำห้องทองคำที่ทั้งหนักและใหญ่ขนาดนั้นมาให้แก่พระราชินีได้อย่างแน่นอนข้ามีวิธีช่วยท่านได้ม้าตอบยังไงเจ้าม้าช่วยบอกข้าทีม้าจึงได้บอกว่าให้เขาไปที่ท่าน้ำจะพบเรือลำใหญ่ลำหนึ่งให้เขาลงไปพร้อมกับนำซอติดตัวไปด้วยเมื่อไปถึงปราสาทและห้องทองคำก็ให้เขานำซอออกมาสีบรรเลงเพลงเบาๆแล้วห้องทองคำนั้นจะค่อยๆไหลลงมาที่เรือของเขาเพียงแค่นี้เขาก็จะได้ห้องทองคำมาถวายราชินีได้แล้วชายหนุ่มจึงได้ทำตามที่ม้าบอกแล้วก็สำเร็จจริงๆคั้นราชินีได้ห้องทองคำสมใจแล้วพระนางก็ยังไม่มีความสุขไม่มีเสียงหัวเราะไม่นอนห้องเดียวกับพระสวามีทำให้พระราชารู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากจึงถามนางว่าเจ้าได้ห้องทองคำตามที่ต้องการแล้วทำไมถึงยังไม่มีความสุขอีกหรือเจ้ายังต้องการอะไรอีกล่ะข้าต้องการม้าคู่หนึ่งที่อยู่หลังปราสาทงูยักษ์ข้าชอบมันมากหากพระองค์นำมาให้ข้าได้ข้าคงจะมีความสุขมากกว่านี้พระราชาจึงนำเรื่องนี้ไปหารือกับคนรับใช้อย่างอาตีก็รู้ดีว่าหลังปราสาทของงูยักษ์มีบริวารงูมากมายพิษร้ายกาจทั้งนั้นใครเข้าไปคงไม่รอดกลับมาแน่จึงได้เสนอให้คีรีไปทำภารกิจนี้ซึ่งราชาก็เห็นด้วยจึงรับสั่งให้คีรีไปนำม้าทั้ง2 ตัวมาให้มเหสีให้จงได้ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องถูกตัดหัวชายหนุ่มกลุ้มใจหนักเข้าไปนั่งปรับทุกข์กับม้าคู่ใจในคอกม้าและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ม้าฟังว่าคราวนี้เขาคงไม่รอดแน่เพราะม้า2 ตัวหลังปราสาทนั่นมันวิ่งเร็วมากไม่มีใครจับมันได้หากเขาไม่ได้ม้า2 ตัวนั้นมาเขาจะต้องถูกตัดหัวอย่างแน่นอนม้าจึงบอกว่าให้เขาเข้าไปในป่าพร้อมกับซอของเขาแล้วทุกอย่างจะดีเองชายหนุ่มก็ทำตามที่ม้าบอกเมื่อไปถึงป่าใหญ่เขาก็สีซอบรรเลงเพลงเบาๆไม่นานเจ้าสิงโตที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ก็วิ่งออกมาหาและมาถามว่าเขามีอะไรให้มันช่วยหรือชายหนุ่มจึงบอกว่าเขาต้องการม้า2 ตัวมันวิ่งเร็วมากเขาคงตามจับมันไม่ได้สิงโต2 ตัวได้ฟังก็พากันวิ่งเข้าไปในป่าทันทีและแล้วมันก็ช่วยกันต้อนม้าทั้ง2 ตัวไปที่ปราสาทและคีรีก็ได้นำม้าทั้ง2 ตัวไปถวายแด่ราชินีได้ในที่สุดแต่ถึงกระนั้นมเหสีก็ยังไม่พอใจยังคงขังตัวเองอยู่แต่ในห้องทำให้พระราชาไม่เข้าใจจึงถามมเหสีอีกว่านางต้องการอะไรอีกมเหสีจึงบอกว่าตั้งแต่นางได้อยู่ในห้องทองคำนางยังไม่เคยได้เปิดหีบสมบัติออกมาดูเลยว่าในกล่องนั้นมีแก้วแหวนเงินทองมากแค่ไหนเนื่องจากว่านางไม่มีกุญแจดังนั้นนางอยากได้กุญแจมาไขกล่องสมบัติในห้องทองคำซึ่งเจ้างูยักษ์ได้โยนมันลงไปในทะเลสาบหากท่านสามารถนำกุญแจหีบสมบัติมาให้ข้าได้ข้าคงมีความสุขมากกว่านี้พระราชาจึงได้ให้คีรีไปนำกุญแจหีบสมบัตินั้นมาให้กับพระราชินีให้ได้ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องถูกตัดหัวชายหนุ่มกลุ้มใจหนักมากกุญแจดอกเล็กกับทะเลสาบอันกว้างใหญ่เขาจะหามาได้ยังไงกันและครั้งนี้ซอวิเศษจะช่วยเขาได้หรือไม่หากท่านไม่ลองท่านก็จะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันช่วยท่านได้หรือไม่เจ้าม้าพูดปลอบใจเจ้านายหนุ่มแล้วคีรีก็ออกเดินทางไปที่ทะเลสาบหลังปราสาทเมื่อเขาไปถึงทะเลสาบ
เขาก็ได้บรรเลงเพลงเบาๆไม่นานเจ้าเต่าน้อยที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้จากนกนางนวลก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำพร้อมกับงับกุญแจไว้ในปากนำมาให้กับเขาชายหนุ่มดีใจมากที่สัตว์ที่เขาเคยช่วยเหลือย้อนกลับมาช่วยเหลือเขาในครั้งนี้หลังจากได้กุญแจหีบสมบัติมาแล้วเขาก็ได้นำไปถวายราชินีจึงได้เปิดหีบสมบัตินั้นสมความต้องการอย่างไรก็ตามพระมเหสีก็ยังคงโศกเศร้าเช่นเคยพระราชาจึงนำเรื่องนี้ไปหารือกับอาตีคนรับใช้ใกล้ชิดซึ่งอาตีก็ได้บอกกับพระราชาว่าพระมเหสีอาจหลงรักคีรีก็เป็นได้จึงไม่สนใจพระองค์ให้พระองค์ตัดหัวคีรีทิ้งเสียบังเอิญม้าของชายหนุ่มเดินผ่านไปได้ยินเข้าจึงรีบกลับมาบอกเจ้านายว่าพระราชาจะส่งคนมาตัดหัวเขาให้เขารีบเข้าไปในป่าแล้วสีซอเพื่อเรียกนกเอี้ยงทั้ง2 ตัวมาให้มันนำขวดน้ำชุบชีวิตจากผาชมจันทร์มาให้เขาแล้วรีบเอาไปให้กับพระราชินีบอกกับนางว่าเมื่อเขาถูกตัดหัวให้นำน้ำในขวดนั้นมาราดที่ตัวเขาแล้วมันจะชุบชีวิตเขาขึ้นมาอีกครั้งซึ่งหลังจากพระราชาได้ตัดหัวของเขาแล้วพระราชินีก็ได้ทำตามที่เขาบอกไว้ทุกประการไม่นานเขาก็ฟื้นคืนชีพกลับมาและแข็งแรงกว่าเดิมตอนนั้นพระราชาก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพระองค์ทึ่งมากมันวิเศษอะไรเช่นนี้เมื่อเห็นว่าขวดน้ำวิเศษยังเหลืออีก1 ขวดจึงอยากลองความวิเศษดูบ้างอีกอย่างพระองค์ก็คงอยากเป็นหนุ่มแน่นขึ้นกว่าเดิมจึงได้สั่งให้มเหสีตัดหัวของพระองค์แล้วให้นำน้ำชุบชีวิตมาชุบชีวิตให้กับพระองค์มเหสีได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบคว้าดาบที่แขวนอยู่ฟันฉับที่คอพระสวามีจนขาดกระเด็นลงกับพื้นและมิได้ใช้น้ำชุบชีวิตแต่อย่างใดรีบบอกให้อาตีนำพระศพไปฝังไว้หลังปราสาททันทีเมื่อไม่มีพระราชาแล้วพระราชินีจึงได้เปิดเผยความจริงว่าพระองค์กับอาตีคนรับใช้ใกล้ชิดแอบมีชู้กันมานานแล้วต่อมาก็ได้มีการฉลองงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่อาตีได้ครองราชย์กับราชินีผู้ไม่ซื่อสัตย์และเขาก็ได้เนรเทศคีรีให้ออกจากเมืองไปห้ามมาเหยียบที่นี่อีกชายหนุ่มจึงได้กลับมาหาพ่อแม่ที่รอคอยเขาตลอดเวลาทุกคนได้อยู่กันพร้อมหน้ารวมถึงม้าคู่ใจของเขามันก็มีความสุขตามไปด้วยเรื่องของหญิงทรยศก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ